นักวิทยาศาสตร์จากทั่วโลกกำลังตื่นเต้นกับปรากฏการณ์พายุสุริยะที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงบ่ายของวันนี้ตามเวลาในประเทศไทยนะคะแล้วก็จะสิ้นสุดลงในช่วงเช้าวันจันทร์หน้าค่ะโดยพลังงานที่เกิดจากการระเบิดที่พื้นผิวของดวงอาทิตย์ในครั้งนี้จะเดินทางมายังโลกด้วยความเร็ว 850 ไมล์ต่อวินาทีซึ่งเบื้องต้นนั้นพายุสุริยะอาจทำให้ระบบปฏิบัติการดาวเทียมรวมถึงการส่งคลื่นวิทยุต่างๆเกิดความขัดข้องเป็นระยะซึ่งองค์การบริหารการบินและอวกาศแห่งสหรัฐหรือว่านาซาก็คาดการณ์นะคะว่าความรุนแรงของพายุสุริยะในครั้งนี้จะอยู่ที่ระดับ G2 ถึง G4จากระดับความรุนแรงสูงสุด 5 ระดับ ซึ่งหากประเมินสถานการณ์ในภาพรวมแล้วไม่น่าจะส่งผลกระทบรุนแรงกับโลกมากนัก ซึ่งอย่างไรก็ตามปรากฏการณ์ที่เห็นได้อย่างชัดเจนหลังจากที่คลื่นพายุสุริยะเดินทางมาถึงโลกก็คือปรากฏการณ์แสงเหนือหรือว่าแสงออโรราค่ะที่จะเกิดขึ้นทางตอนเหนือของสหรัฐและรัสเซียตอนใต้ของแคนาดารวมถึงทางตอนเหนือของทวีปยุโรปด้วยนะคะโดยแสงออโรราที่เกิดขึ้นจะมีความสว่างและก็สวยงามกว่าปกติเพราะว่าจะเกิดในลัติจูดที่ต่ำกว่าทุกครั้งทำให้สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนทั้งนี้พายุสุริยะคือเปลวไฟขนาดใหญ่ที่พุ่งออกมาจากดวงอาทิตย์หลังจากมีการสะสมพลังงานแม่เหล็กในดวงอาทิตย์ไว้เป็นจำนวนมากเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงในสนามเหล็กก็จะเกิดการปะทุออกมาเป็นพลังงานความร้อนแล้วก็มีการปล่อยมวลขนาดใหญ่นะคะออกมาจากเส้นรัศมีที่อยู่ชั้นนอกสุดของดวงอาทิตย์แล้วก็กลายเป็นพายุสุริยะนั่นเองค่ะ